มาแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นค่ะกางเกงขากระบอกให้เพื่อนๆนะคะได้เรียนรู้กันสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบการตัดเย็บเสื้อผ้าการสร้างแพทเทิร์นนะคะเพื่อนๆติดตามทางช่อง YouTube ได้นะคะที่เพื่อนๆไม่สะดวกที่จะเดินทางไปเรียนตามโรงเรียนต่างๆหรือว่าศูนย์ศึกษาที่เขาสอนสร้างแบบตัดเย็บเสื้อผ้านะคะไม่สะดวกที่จะเดินทางไปเพื่อนๆก็ติดตามทางช่อง YouTube เรียนรู้ไปด้วยกันกับก้อยได้นะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามก้อยได้ก็จะพยายามเข้ามาตอบนะคะจะพยายามเข้ามาตอบเรียนรู้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจแพทเทิร์นเนาะไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือว่ากระโปรงเป็นเสื้อเป็นชุดเดรสนะคะจะทำสนใจที่จะสั่งไปทำขายนะตัดขายสั่งก้อยได้นะเพราะว่าก้อยรับทำตรงนี้อยู่ทำให้ลูกค้ายังรับทำแพทเทิร์นส่งให้ลูกค้าอยู่แล้วก็ตัดเย็บเสื้อผ้าทั่วไปส่วนมากก็จะทำชุดราตรีนะแต่ช่วงนี้ก็จะหยุดไว้ก่อนจะทำเสื้อผ้าปกตินะคะชุดราตรีไปงานชุดผู้หญิงทุกแบบเลยค่ะก้อยทำหมดแล้วก็รับทำแพทเทิร์นถ้าสนใจก็สั่งได้นะคะที่สนใจนำแพทเทิร์นไปต่อยอดนะคะมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะกางเกงขากระบอกนะคะก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าเวลาเราวัดเป้ากางเกงให้วัดใต้ขอบกางเกงขากระบอกตัวนี้ที่ก็จะพาเพื่อนๆทำเป็นกางเกงเอวสูงนะคะเพื่อนๆวัดเป้าวัดใต้ขอบนะคะวัดตรงสะดือตรงเอวเราเนี่ยวัดย้อนลงไปหาข้างหลังตรงเอวเราวัดให้พอดีแล้วกดเอาไว้คือตรงเอวของเราแล้วเพื่อนๆลองนั่งดูว่านั่งได้ไหมเป้าตึงไหมถ้าตึงเราก็เลื่อนลงนะคะเป้าตรงนี้สำคัญลองวัดดูนะคะวัดใต้ขอบนะคะเป้ากางเกงวัดใต้ขอบตัวนี้สัดส่วนตัวนี้เอว30นะหน้าท้อง36เพื่อนๆวัดหน้าท้องไว้ด้วยนะเพราะว่าจะทำทรงสวยเลยใส่สวยเลยนะคะอันเนี้ยสะโพก38วัดพอดีแล้วค่อยบวกรวมทีหลังนะคะกางเกงยาวใต้ขอบ37นิ้ววัดเอวเข่าด้วยนะคะเอวเข่าจากเอวลงมาเท่าไหร่นะคะแล้วก็รอบเข่าเราวัดเผื่อรวมไว้เรียบร้อยเลยตรงขากระบอกนะของก้อยวัดไว้ที่18นิ้วบวกรวมแล้วเรียบร้อยปลายขาตรงเข่ากับปลายขาจะเท่ากันนะเพราะว่าเป็นกางเกงขากระบอกนะคะวัดตรงนี้เอาไว้ด้วยและที่สำคัญตรงต้นขาเราวัดไว้หน่อยนะคะต้นขาตรงพอเราวัดเป้าเสร็จนะพอเราวัดเป้าเสร็จดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เลี้ยวมาตรงต้นขาวัดให้พอดีเลยนะคะวัดให้พอดีไม่ต้องบวกรวมนะคะเราวัดไว้พอดีแล้วก็เขียนจดเอาไว้มาเป็นแนวทางตอนที่เรามาสร้างแบบเราจะเช็คต้นขานะเวลาเราสร้างแบบกางเกงเสร็จเราจะเช็คต้นขาเพราะเราต้องการใส่กางเกงให้ทรงพอดีสวยแล้วใส่ไปทำงานได้เลยค่ะทรงนี้มาเริ่มกันเลยค่ะเอวหาร4นะคะจดไว้เลยได้เท่าไหร่จดไว้เลย30หาร4ได้7นิ้วครึ่งหน้าท้องหาร4ได้9นิ้วสะโพก38หาร4ได้9.5สะโพกจะบวกอยู่ที่1นิ้วแต่จะยังไม่บวกตอนนี้เราจะไปบวกตอนสร้างแพทเทิร์นชิ้นหลังนะคะมาเริ่มเลยค่ะมาเริ่มกันเลยวัดจากริมกระดาษลงมาไว้ก่อนนะคะเผื่อเอาไว้ก้อยวัดเผื่อเอาไว้3นิ้วเนาะ3นิ้วเผื่อเอาไว้ขีดเส้นเลยค่ะเส้นนี้เป็นเส้นเอวนะเส้นนี้เราได้เป็นเส้นเอวนะคะตรงนี้เป็นเส้นเอวนะคะวัดจากเส้นเอวลงมาความยาวของกางเกงนะคะวัดจากเส้นเอวลงมาความยาวของกางเกงเราความยาวใต้ขอบนะคะ37เอวเข่าวัดลงมาเลยค่ะเอวเข่าวัดจากเอวลงมาอันนี้21นิ้วนะคะเราติ๊กไว้เลยขีดเส้นเลยนะคะ
เส้นเข่าความยาวขากางเกงขีดไว้เลยหาเป้านะคะเราจะหาเส้นเป้ากางเกง26นะคะวัดใต้ขอบนะคะ26หาร2ได้13วัดลงมาจากเส้นเอวนะคะเป้า26หาร2ได้13นิ้ววัดลงมาติ๊กไว้ก่อนยังไม่ต้องใช้นะคะเราติ๊กไว้ก่อนวัดขึ้นมาจากเส้นเป้าที่เราหาร2วัดขึ้นมา5นิ้วค่ะวัดขึ้นมา5นิ้วนะอันนี้ก็ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะเดี๋ยวเอาใหม่นะวัดจากริมกระดาษออกไป5นิ้วก่อนนะคะ5นิ้วก่อนขอโทษทีค่ะวัดจากริมกระดาษหน้าข้างหน้าตัวเรานะคะออกไป5นิ้วขีดเส้นนี่ค่ะเส้นนี้เราจะเรียกเส้นกลางเป้านะคะเส้นกลางเป้าตรงนี้นะเราได้เส้นกลางเป้าเสร็จเราก็เส้นกางเกงยาวเราก็ได้แล้วนะเส้นกางเกงยาวเส้นเอวเข่าเราก็ได้แล้วเส้นเป้า26หาร2ได้13ติ๊กไปเลยนะคะได้ตรงนี้ติ๊กไว้ก่อนนะคะติ๊กไว้ก่อนแล้ววัดขึ้นมา5นิ้วนะคะวัดขึ้นมา5นิ้วเส้นที่เราวัดขึ้นมา5นิ้วเราจะได้เป็นเส้นสะโพกนะคะขีดเลยขีดยาวไปเลยนะคะเราได้เป็นเส้นสะโพกแล้วนะนี่ค่ะวัดลงมาจากเส้นเป้าที่เราหาร2กับเส้นสะโพกแบ่งครึ่งนะคะ5นิ้ว2นิ้วครึ่งเราจะได้เส้นเป้าลึกเราได้เส้นนี้แล้วนะคะเส้นนี้คือเส้นเป้าเส้นข้างบนเป็นเส้นสะโพกถูกไหมคะเส้นสะโพกเส้นเป้าเส้นนี้เราไม่ใช้นะคะเส้นนี้เราไม่ใช้ตรงจุดแรกที่เราหาร2ไม่ใช้เพียงแต่เราใช้เป็นแนวทางในการหาเป้าลึกนะคะต่อมาอันนี้ขีดยาวเลยนะคะเส้นเป้าลึกขีดเส้นเป้ายื่นเลยค่ะขีดเส้นเป้ายื่นเลยเดี๋ยวก็จะบอกว่าการยื่นเป้าหน้าเราจะหาเส้นเป้าหน้านะคะก็จะบอกว่าการยื่นเป้าหน้าเนี่ยจะใช้คือสะโพกถ้าลูกค้าถ้าสะโพกเล็กนะคะสะโพก34 35 36 37 38 39จะยื่นอยู่ที่1นิ้วกับ1กระเบียด1นิ้วกับ1กระเบียดก็คือ1นิ้วกับอีกช่องนึงอ่ะ1นิ้วมันจะมี4ช่องเนาะ1นิ้ว1กระเบียดยื่นออกมาเลยค่ะสำหรับคนที่สะโพก34ถึง39ประมาณนี้นะคะจะยื่น1นิ้วกับ1กระเบียดยื่นออกมาหาเป้ายื่นหน้าแต่ถ้าสะโพกใหญ่39 40 42 43เราจะยื่นออกมาที่1นิ้วครึ่งการยื่นน่ะมันไม่ใช่กฎตายตัวนะมันจะเป็นสูตรของสะโพกของแต่ละคนสัดส่วนของแต่ละคนคือสะโพกใหญ่หน้าขาใหญ่เราจะต้องยื่นบางทียื่นถึง2นิ้วก็มีเลยนะคะสำหรับคนที่สะโพกใหญ่ๆแต่ตรงนี้สะโพก34ถึง39นิ้วนะคะยื่นอยู่ที่นิ้ว1กระเบียดนะคะต่อมาอันนี้ยื่นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็วัดตีมุมฉากจากมุมนี้มานะคะแล้วขีดขึ้นไปคร่าวๆเราจะวัดขึ้นมาประมาณ3กระเบียดค่ะไม่ถึงนิ้วดีนะคะประมาณนี้เราติ๊กไปเลยเราจะโค้งเป้าเราติ๊กไปเลยเราจะโค้งเป้านะคะในส่วนของเป้าหน้าเราติ๊กไปเลยในส่วนของชิ้นหน้านะคะตรงเอวอันนี้เส้นเอวจริงนะอันนี้เส้นเอวจริงนะคะในส่วนของชิ้นหน้าเราวัดเอวลงมาครึ่งนิ้วนะคะวัดเข้าลงมาครึ่งนิ้วแล้ววัดเข้าไปอีกครึ่งนิ้วถูกไหมคะแล้วเราตีมาหาเส้นสะโพกนะคะตีมาหาเส้นสะโพกตีมาเลยนี่ค่ะตีมาหาเส้นสะโพกนี่เลยนะคะแล้วเราจะโค้งเป้านะคะใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้ววางเลยนะคะตรงนี้ขึ้นมาประมาณ3กระเบียดนะคะไม่ถึงนิ้วดีประมาณนั้นนะแล้วเราก็โค้งเป้าเลยค่ะวางไม้บรรทัดเขาจะวางพอดีเลยค่ะนี่เขาจะวางพอดีเขาจะได้ระดับเขาพอดีนี่ค่ะได้จังหวะแล้วเราก็ขีดนะคะนี่ค่ะถ้าเพื่อนๆไม่มีไม้บรรทัดโค้งเราก็โค้งมือก็ได้นะคะใช้อย่างนี้ก็ได้ในส่วนของชิ้นหน้านะคะเราได้แล้วนะทีนี้เราจะมาหาสะโพก
ตรงนี้เป็นเส้นกลางเป้านะคะสะโพกชิ้นหน้านะคะเราต้องวัดออกจากเส้นกลางนะคะวัดอย่าลืมนะคะไม่ใช่วัดออกจากตรงนี้นะถ้าวัดออกจากตรงนี้คือผิดนะกางเกงใส่ไม่ได้นะคะฟิตนะคะต้องวัดออกจากเส้นกลางจำไว้ว่าเวลาเราจะวัดสะโพกออกไปเส้นกลางเป็นเส้นกลางเป้าเป็นตัวนำในการวัดเอวแล้วก็วัดสะโพกออกไปนะคะอย่าลืมนะคะตรงนี้ลืมไม่ได้สะโพกหาร4ชิ้นหน้าเราจะไม่บวกนะคะสะโพกหาร4ได้9.5นี่ค่ะ9.5วัดออกไปเลยถึงตรงไหนเราติ๊กไว้เลยชิ้นหน้าเรายังไม่บวกนะคะเราจะไปบวกชิ้นหลังจะบวกอยู่ที่1 นิ้วนะคะติ๊กไว้เลยเส้นสะโพกกับเส้นเป้านี่ให้พอดีกันเลยเนี่ยนี่ค่ะแล้วก็ตีฉากลงมาอย่างนี้เลยค่ะตีฉากเลยได้แล้วนะคะทีนี้เราจะมาหาเส้นกลางขาเส้นกลางขานี่สำคัญนะคะตัวนี้เส้นนำเลยอันนี้ก็จะพูดบ่อยๆนะคะเส้นนี้ก็จะพูดบ่อยๆจะย้ำบ่อยๆเรื่องเส้นกลางขาจะต้องมีให้วัดจากเส้นเป้ายื่นมาหาเส้นสะโพกที่เราขีดออกมานะคะว่าเขาได้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งเลยอันนี้ได้ที่11 นิ้วแบ่งครึ่งก็เป็น5 นิ้วครึ่งแล้วเราตียาวลงไปเลยนะคะตียาวลงไปเลยตียาวลงไปหาเส้นปลายขายาวนะคะตียาวลงไปเลยค่ะตรงนี้เป็นเส้นกลางขานะคะเส้นนี้เป็นเส้นกลางเป้าเส้นนี้เป็นเส้นกลางขาเวลาเราจะทำจีบทำอะไรตรงนี้เป็นตัวนำเลยนะคะขีดเส้นยาวขึ้นข้างบนเลยค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะนี่ไม้บรรทัดมันสั้นต้องใช้วิธีนี้อันนี้ก็จะทำช้าหน่อยนะเพื่อนๆมือใหม่บ่นมาว่าค่อยทำเร็วไปบางทีอันนี้เราได้แล้วนะคะเส้นกลางขาทีนี้พอเราได้เส้นเสร็จแล้วนะคะเราจะหาเอวแล้วค่ะอันนี้เส้นที่เราวัดลงมาเช็คหน้าท้องนะคะเช็คเส้นหน้าท้องด้วยวัดขึ้นมาจากเส้นสะโพก4 นิ้วเกาไว้เบาๆนะคะเพราะว่ากางเกงเราต้องการสัดส่วนที่ว่าพอดีคือใส่สวยเลยอันนี้เส้นหน้าท้องขีดเบาๆนะคะวัดขึ้นมาพื้นฐานเลยมาตรฐานคือ4 นิ้ววัดจากเส้นสะโพกขึ้นมานะคะหน้าท้องหาร4ไม่ต้องบวกนะคะแล้วก็วัดออกจากเส้นที่เราขีดเข้ามาเส้นเอวที่เราขีดเข้ามานะคะหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดออกไปเลย9 นิ้วนี่ค่ะติ๊กไว้เลยเราขีดไว้ก่อนเดี๋ยวก้อยต้องต่อกระดาษเพราะว่ากระดาษตรงนี้ไม่พอนะคะเดี๋ยวก้อยขออนุญาตต่อกระดาษแป๊บนึงเมื่อวานใช้กระดาษไปเยอะมากทำแพทเทิร์นให้ลูกค้าเดี๋ยวก็จะเสริมกระดาษพอก็สร้างกระดาษอันนี้เสร็จแล้วนะก็จะไปกลิ้งใส่กระดาษสีน้ำตาลส่งลูกค้าจะได้แข็งแรงหน่อยเพราะเราส่งอย่างนี้ไปแล้วมันเลอะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งวัดออกมาจากเส้นกลางเป้า9 นิ้วนี่ค่ะติ๊กไว้เลยเราจะมาหาเส้นเอว30หาร4ได้7 นิ้วครึ่ง7 นิ้วครึ่งวัดจากเส้นเป้าที่เราขีดเข้ามานะคะ7 นิ้วครึ่งนี่ค่ะถึงตรงไหนเราติ๊กไว้เลยนะคะติ๊กไว้ก่อนบวกเกล็ดเพิ่มไปอีก2 เซนนะคะ2 เซนถึง2 เซนครึ่งนะคะเพื่อนๆ2 เซนถึง2 เซนครึ่งประมาณ1 นิ้วนะบวกเกล็ดไป1 นิ้วนะคะติ๊กไว้เลยนี่ค่ะเราได้แล้วนะบวกไป1 นิ้วทีนี้เราจะมาโค้งเอวหาสะโพกนะคะเราจะโค้งเอวหาสะโพกเดี๋ยวก็เช็คสะโพกก่อน9 นิ้วครึ่ง9 นิ้วครึ่งเช็คหน้าท้องจากตรงนี้มา9 นิ้วจะไม่ให้ผิดเพราะว่าเป็นของลูกค้าเอว7.5บวกเกล็ด1 นิ้วนะคะพอดีโค้งเลยค่ะวางไม้บรรทัดโค้งเลยนะโค้งหาเอวเลยนะหาจังหวะให้ได้ก่อน
เอวหน้าเราได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาหาเป้าหลัง เป้าหลังนะคะ ให้วัดยื่นจากเป้าหน้าที่เรายื่นออกมาแล้ว2 นิ้วครึ่งนะคะ2 นิ้วครึ่ง2 นิ้วครึ่งติ๊กไว้ขีดเส้นฉากนะคะ ขีดเส้นฉากวัดลงมาครึ่งนิ้วค่ะครึ่งนิ้วแล้วขีดให้วัดจากเส้นกลางเป้าเส้นนี้นะคะ อันนี้ชิ้นหลังแล้วนะอันนี้ชิ้นหลังก็ยังไม่ทำเกล็ดหน้าขออนุญาตทำเกล็ดหน้านะคะเกล็ดหน้าเราจะแบ่งครึ่งขออนุญาตนะคะวกไปวนมาขอโทษทีเกล็ดหน้าเราบวกไป1 นิ้วถูกไหมเราจะแบ่งข้างตรงเนี้ยเส้นกลางขาเราจะใช้เส้นนี้นะเส้นกลางขานี่ค่ะแบ่งเลยค่ะนิ้วหนึ่งแบ่งข้างละครึ่งนิ้วนะคะเกล็ดยาวอยู่ที่4 นิ้วนะคะประมาณนี้ขีดลงมาเลยค่ะขีดลงมาเลยปิดเกล็ดนะคะเราปิดเกล็ดแล้วจะตีเส้นเอวนี่ค่ะชิ้นหน้านะคะอันนี้ในส่วนของชิ้นหน้าได้แล้วนะพอชิ้นหลังวัดจากเส้นกลางเป้าหน้าเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะเขียนไว้เลยจุดไว้เลยนะคะครึ่งนิ้ววัดออกมาจากเป้าหน้า2 นิ้วครึ่งค่ะขีดไว้ตีเส้นฉากนะคะขีดไว้เราตีเส้นฉากวัดลงมาครึ่งนิ้วค่ะครึ่งนิ้วเสร็จวัดขีดตีมาหาเลยนะเส้นฉากนี้เลยตีลงไปอย่างนี้เลยค่ะหาเส้นที่เราขีดเข้ามานะหาเส้นที่เราขีดเข้ามาทีนี้เส้นเป้าเราจะวัดเข้าไปจากเส้นเป้าหน้าในส่วนของชิ้นหลังนะคะ1 นิ้วครึ่งนะคะ1 นิ้วครึ่งเลย1 นิ้วครึ่งนี่ค่ะ1 นิ้วครึ่งเลยนะคะ1 นิ้วครึ่งเราขีดหาเส้นนี้เลยนะคะขีดให้เขายาวขึ้นไปเลยนะคะขีดขึ้นไปเลยค่ะวัดจากเส้นเอวจริงขึ้นมา1 นิ้วนะคะ1 นิ้วนะขีดเส้นติ๊กไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยหาเอวทีนี้เราจะมาโค้งเป้านะคะเราจะมาโค้งเป้าเหมือนเดิมค่ะให้วัดจากมุมฉากตรงนี้เป้าหลังนะประมาณ3 กระเบียดไม่ถึง1 นิ้วนะคะติ๊กไว้ก่อนเบาๆคร่าวๆตรงนี้นะติ๊กไว้ก่อนเบาๆคร่าวๆโค้งเป้าเลยค่ะเดี๋ยวก้อยค่อยกลิ้งชิ้นหลังออกไปกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะเพราะว่าเราต้องแต่งชิ้นหน้าใหม่แต่งเป้าเก็บทรงให้สวยเลยอันนี้เป้าด้านหลังเราโค้งได้แล้วนะพอเราโค้งเป้าเสร็จเราก็หาเอวเลยนะคะหาเอวเลยนะเอวหาร4ได้ 7.5 วัดมาเลยค่ะ 7.5 จากเส้นนี้วัดไปเลยค่ะ 7.5 ถึงไหน 7.5 ถึงไหนเราติ๊กไว้ก่อนบวกเกล็ดไปอีก1 นิ้วนะคะบวกเกล็ดไปอีก1 นิ้วติ๊กไว้เลยเส้นหน้าท้องเราจะวัดออกจากตรงนี้นะคะวัดออกจากเส้นสีแดงตรงนี้หน้าท้อง36หาร4ได้9จะบวก1 นิ้วนะคะ1 นิ้วชิ้นหลังมี2 ชิ้นหาร2เนาะก็จะเหลือครึ่งนิ้ว36หาร4ได้9บวกไปอีกครึ่งนิ้ว9อยู่ตรงนี้บวกไปอีกครึ่งนิ้วนะคะชิ้นหลัง2 ชิ้นบวกกันก็จะเป็น1 นิ้วพอดีถึงตรงนี้สะโพก38หาร4ได้9.5เราจะบวก1 นิ้วนะคะเราจะบวกอยู่ที่ชิ้นหลัง1 นิ้วแบ่งครึ่งนะคะวัดออกจากเส้นนี้นะคะจากเส้นสีแดงนะตรงนี้สำคัญนะอย่าลืมนะ9 นิ้วครึ่งถึงตรงไหนติ๊กไว้ก่อนบวกไปอีกครึ่งนิ้วเอาเส้นนี้ตีเส้นฉากหาเส้นเป้าเลยนะคะเส้นตรงอย่างนี้เลยทีนี้เราจะมาโค้งเอวละโค้งเอวละนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังนะสีแดงเป็นชิ้นหลังนะคะสีแดงเป็นชิ้นหลังทีนี้เราจะมาวัดระหว่างเส้นเอวที่เราบวกเกล็ดเรียบร้อยมาหาเส้นเป้านะคะวัดเลยว่าเขาเท่าไหร่เราจะแบ่งครึ่งหาเกล็ดหลังนะคะจากเส้นนี้มาถึงตรงนี้8 นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งได้4 นิ้วกับ1 กระเบียดนะคะ4 นิ้วกับ1 กระเบียดนะคะเราขีดเลยแล้วก็ตีเส้นฉาก4 นิ้ว1 กระเบียด4 นิ้ว1 กระเบียดนะคะจะได้ไม่เบี้ยวไม่บิดทำวิธีนี้นะจะได้ไม่เบี้ยวไม่บิดเกล็ด1 นิ้วแบ่งข้างละครึ่งนิ้วนะคะนี่ค่ะเกล็ดยาวอยู่ที่4 นิ้วนะคะคิดเลย
ขีดเลยนี่ค่ะอันนี้เป็นเกล็ดชิ้นหลังนะคะเกล็ดชิ้นหลังเกล็ดชิ้นหลังในส่วนของเอวเราได้แล้วนะเดี๋ยวค่อยมาทำเอวสูงทีหลังนะคะทีละขั้นนะคะจะได้ใส่กางเกงสวยๆกันเราจะมาหาชิ้นล่างในส่วนของเข่านะคะอันนี้ในส่วนของเพื่อนๆที่ลืมวัดเอวเข่านะคะให้ใช้วิธีนี้นะสูตรเดิมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวฟังก็จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งอย่าเพิ่งเบื่อนะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ในกรณีที่เราลืมวัดเอวเข่าให้วัดจากเส้นเป้านะคะเส้นเป้าของเราเส้นนี้ลงมาหาความยาวของกางเกงได้เท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งนะคะได้เท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งอันนี้ได้ที่26นิ้วแบ่งครึ่งก็จะได้13วัดลงมาจากเส้นเป้า13แล้วติ๊กไว้วัดขึ้นมาอีก2นิ้วเช่นเราจะได้เส้นเข่านะคะแบ่งครึ่งแล้วติ๊กไว้เลย13วัดขึ้นมาอีก2เราจะได้เส้นเข่านะคะในกรณีที่ลืมวัดนะคะมาต่อเลยค่ะเส้นเข่าวัดเอาไว้บวกเรียบร้อยนะคะรอบหัวเข่าปลายกระบอกเราจะมาทำปลายกระบอกแล้วเราจะทำขาหน้าก่อน18นิ้วนะคะ18นิ้วแบ่งครึ่งใช้เชือกวัดอย่างนี้นะคะ18นิ้วอันนี้จะทำขากระบอกนะ18นิ้วแบ่งครึ่งจะได้9นิ้วนะคะชิ้นหน้าเราจะลบไปที่1เราจะลบไป1นิ้ว1นิ้ว2ขาข้างหน้าจะมี2ขาแล้วก็หาร2มันก็จะเหลือครึ่งนิ้วถูกต้องไหมคะเราก็ลบไปครึ่งนิ้ว18หาร2เหลือ9ลบครึ่งนิ้วก็จะเหลือ7นิ้วครึ่งถูกต้องไหมคะเหลือ7นิ้วครึ่ง7นิ้วครึ่งเราก็วางทบอีกรอบหนึ่งอย่างนี้เลยทบจ่ายวัดเหลือ4นิ้วกับ1กระเบียดให้วัดจากเส้นกลางขาเส้นนี้คือเส้นกลางขาถูกต้องไหมคะเส้นนี้คือเส้นกลางขาแบ่งครึ่งเลยค่ะ8นิ้วครึ่งถึงตรงไหนเราแบ่งครึ่งเลยนะคะมีแบ่งครึ่งเลยอันนี้8นิ้วครึ่งนะคะเส้นนี้เราจะโค้งไปหาเส้นปลายขาเส้นปลายขากับเส้นเข่าจะเท่ากันนะคะจะเท่ากันคือ8นิ้วทำเหมือนกันนะคะ4นิ้ว1กระเบียดวัดเหมือนกันนะคะติ๊กไว้เลยติ๊กไว้เลยขีดเส้นขาเขาขึ้นมาเลยนะคะนี่ค่ะเส้นตรงเลยค่ะข้างขานะคะโค้งเป้านะคะเป้าหน้าเส้นนี้วางไม้บรรทัดโค้งนะคะตรงนี้จะละเอียดหน่อยนะคะอันนี้ก็ทำให้ลูกค้าในส่วนของขาหน้านะคะทีนี้เราก็จะมาโค้งสะโพกหาเส้นเข่านะคะวางให้ได้จังหวะนะคะนี่ค่ะอยากให้ทรงเข้าสวยๆหน่อยนี่ค่ะทีนี้ก็จะบอกว่าการหาขาของชิ้นหลังต่อมาเราจะหาขาของชิ้นหลังปกติการทำขาโค้งขาสะโพกมาหาหัวเข่านะคะเป็นสูตรของผู้ชายหรือว่าจะเป็นพวกกางเกงขาเดฟเราก็จะมาโค้งเส้นเดียวกันถูกต้องไหมคะแล้วเราจะมาบวกเส้นขาด้านในของชิ้นหลังแต่ตัวนี้เป็นขากระบอกทรงแบบผู้หญิงก็จะใช้วิธีแบบว่าแบ่งให้เท่ากันทั้งขาด้านนอกและขาด้านในในส่วนของชิ้นหลังที่จะบวกถูกต้องไหมคะมาเริ่มเลยค่ะในส่วนของขาของเรา18นิ้วหัวเข่า18นิ้วนะคะ18นิ้วเป็น9นิ้วเราแบ่งครึ่งใช่ไหมคะเราใช้ไปแล้วด้านหน้า18นิ้วแบ่งครึ่งก็เหลือ9นิ้ว9นิ้วข้างหลังเราลบไปแล้วถูกต้องไหมคะเราลบไปครึ่งนิ้วแล้วทีนี้เราจะมาบวกเพิ่มไป1นิ้วนะคะบวกเพิ่มไป1นิ้วให้วัดออกจาก
เส้นขาด้านหน้าครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้วข้างขาก็ครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้วค่ะตรงขาหน้าก็เช่นกันวัดออกมาครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้วเราติ๊กไว้เลยแล้วเราเช็คซิว่าได้18ไหมถ้าได้18ก็คือเราบวกตรงนะคะได้18นิ้วนะคะเพราะว่าก็จะตีออกให้เท่ากันข้างขาแล้วก็ขาไหนก็จะตีให้เท่าออกเท่ากันนะคะในส่วนของขากางเกงด้านหลังไม่งงนะโค้งเลยค่ะจากเส้นเป้านี่ค่ะข้างล่างก็เหมือนกันนะคะข้างล่างเดี๋ยวก็จะลบเส้นที่ก้อยขีดเส้นเป้าตรงนี้ออกเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะว่ามันหลายเส้นนี่ค่ะขีดออกไปเลยก็จะชอบทำเวลาเส้นขีดตรงยาวมันจะได้เป็นเส้นนำกลัวที่สุดก็คือกลัวขากางเกงลูกค้าบิดเวลาก้อยสร้างแพทเทิร์นก็จะทำตรงนี้ไปในส่วนของขากางเกงปลายขาล่างสุดก็เหมือนกันให้วัดออกมาครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าขากระบอกหัวเข่ากับปลายขาเขาจะเท่ากันครึ่งนิ้วเหมือนกันด้านข้างก็ครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะในส่วนของขาและหัวเข่านะคะนี่ค่ะเราก็ขีดเส้นตรงลงไปเลยค่ะเราโค้งเส้นให้สวยงามนะคะระหว่างเส้นเป้าใต้ขาตรงเนี้ยโค้งเส้นให้สวยงามนี่ค่ะต่อมาตรงนี้ก็สำคัญนะคะในส่วนของขาข้างของด้านหลังเขาจะโค้งเยอะอย่างที่ก้อยบอกโดยปกติแล้วเวลาเราโค้งเส้นสะโพกนะคะมาหาเส้นของขาของหัวเข่าขาตรงนี้ลงมาเขาจะใช้เส้นเดียวกันคือตรงนี้ในความรู้สึกก้อยว่าเขาหักไปนะคะมันไม่ใช่ว่าสูตรบังคับหรือว่ามีสูตรตายตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะคือตรงนี้มันเป็นวิธีดัดแปลงของช่างผู้หญิงแต่ละคนและก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะลองจะพลิกแพลงแบบนี้เหมือนกันนะคะก้อยก็เลยใช้วิธีแบบว่าแบ่งขาในและขานอกออกข้างละเท่ากันในส่วนของชิ้นหลังนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะคะมาโค้งเลยค่ะเกาเส้นเบาๆก่อนนะคะเกาเส้นให้สวยนะคะเกาเส้นเข้าให้สวยนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังนะคะเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมมายื่นออกมาตรงนี้ไม่แปลกนะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรของผู้หญิงเป็นลักษณะเหมือนของการดัดแปลงของผู้หญิงเวลาเขาทำงานเวลาเขาทำแบบเสื้อขอโทษค่ะตัดกางเกงให้ลูกค้าเวลาลูกค้ามาลองแล้วใส่เราจะสังเกตช่างโดยดุลพินิจของช่างแต่ละคนคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันแล้วก็เลยคิดว่าโดยลองทำให้ลูกค้าดูแบบลักษณะที่แบบว่าให้แบ่งขาในได้ขานอกในส่วนของขาหลังออกให้เท่ากันนะคะเขาก็สวยนะสวยอีกแบบหนึ่งในกรณีที่ขาไม่ใช่ขาเดฟนะที่ไม่ใช่ขาเดฟขาสแลกนะคะอันนี้ต่อมาค่ะเรามาทำเอวสูงในส่วนของเอวสูงนะคะก็จะทำสูงอยู่ที่1 นิ้วครึ่ง1 นิ้วครึ่งเราวัดขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวชิ้นหน้านะคะวัดขึ้นมา1 นิ้วครึ่งเลยค่ะอันนี้ขีดยาวไปเลยนะเดี๋ยวเช็คเป้าก่อนนะคะเพื่อนๆขาเช็คเป้าก่อนเป้า26นะคะเป้า26เดี๋ยวค่อยเช็คก่อนเผื่อมันเกินมันขาดเราจะได้ปัดอันนี้เกินไปแค่1 กระเบียดค่อยปัดไปนะใช้ได้แล้วก็จะเช็คต้นขาตรงนี้คือต้นขาเดี๋ยวค่อยเช็คก่อนต้นขาวัดมาอยู่ที่22ให้เข้าหลวมไปก็จะอยู่ประมาณที่24ให้เข้าหลวมประมาณ1 นิ้วถึง2 นิ้วประมาณนั้นก็จะปัดได้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะวัดเส้นเป้าตรงนี้เส้นต้นขาวัดจากชิ้นหลังก่อนนะคะ14 นิ้วครึ่งถึงตรงนี้ชิ้นหลังนะคะอันนี้ได้24 นิ้วครึ่งก็ปัดได้เลยนะคะ
ตรงนี้จะเช็คเพราะว่าบางทีลูกค้าต้นขาใหญ่ตรงนี้เราต้องเช็คนะคะตรงต้นขาเป้าเราก็ได้แล้วต้นขาเราได้แล้วทีนี้เราจะมาทำเอวสูงชิ้นหน้าขีดขึ้นมาเลยค่ะชิ้นหน้าขีดขึ้นมาเลยนะเราต้องการเอวสูงเท่าไหร่เราขีดขึ้นมาเท่านั้นตัวนี้ก็ต้องการอยู่แค่1 นิ้วครึ่งนะคะ1 นิ้วครึ่งเกล็ดเราตีเส้นฉากขึ้นมาเลยนะคะอย่างนี้เลยค่ะเราจะไม่ตีแบบให้เข้าแหลมอย่างนี้นะตีฉากขึ้นมาเอวสูงดูลายเส้นหน่อยเดี๋ยวค่อยก๊อปชิ้นหลังอันนี้เป็นเอวของพับเกล็ดเข้าไปแล้วเช็คเอวเลยค่ะเราพับเกล็ดเข้าไปแล้วเช็คเอวเลยนะว่าได้เท่ากับที่เราหาร4ไหม 7.5 เส้นนี้ขึ้นไป 7.5 บวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยอันนี้เราก็ตีเส้นฉากขึ้นมาเลยนะคะตีเส้นฉากอันนี้เป็นเส้นเอวสูงขอบในตัวนะคะเอวปีนนะคะเป็นเอวปีนนะกางเกงตัวนี้อันนี้ชิ้นหน้าได้แล้วทิปต่อมาก็เป็นชิ้นหลังนะคะเราจะทำชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันค่ะวัดจากขอบตรงนี้ขึ้นมานะคะ1 นิ้วครึ่งจะต้องการทำขอบปีนอยู่ที่1 นิ้วครึ่งข้างๆตีเกล็ดขึ้นมาเป็นเส้นฉากขึ้นมาเลยนะคะเป็นเส้นฉากขึ้นมาเลยค่ะ1 นิ้วปิดเกล็ดเข้าไปเช็คเอวเลยค่ะว่าได้เท่ากับ30 หาร 4ไหม30 หาร 4ได้ 7.5 เช็คไปเลยค่ะถึงตรงนี้ 7.5 ตีเส้นฉากเลยค่ะนี่ค่ะตีเส้นฉากเลยนะเราจะได้เอวปีนนะคะทำในตัวเวลาเราตัดขอบด้านในเราก็ปิดเกล็ดตรงนี้เข้าไปแล้วก็กิ้งกระดาษออกมาใช้ตรงนี้เลยนะคะไปทำขอบดามขอบเข้าไปด้านในนะคะดามขอบเข้าไปข้างในชิ้นหน้าและชิ้นหลังทำเหมือนกันนะคะชิ้นหน้าและชิ้นหลังทำเหมือนกันต่อไปก็จะกลิ้งชิ้นหลังออกมาก็จะกลิ้งชิ้นหลังออกมาแล้วจะเก็บเป้าด้านหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราจะเก็บตรงไหนไม่ทำให้กางเกงเขาเป็นริ้วนะคะเดี๋ยวกลิ้งชิ้นหลังออกไปก่อนอันนี้กระดาษก็ทับเอาไว้ช้านิดนึงนะคะนี่ค่ะต้องต่อกระดาษเดี๋ยวขาเผื่อในแพทเทิร์นเลยนะคะเผื่อไปเลยในแพทเทิร์นต่อกระดาษนิดนึงนะคะจะเริ่มแบบแลดูเหมือนยากขึ้นมาทุกทีนะคะเพราะว่าทรงเขาจะเริ่มเก็บทรงละกางเกงเรียนรู้จากง่ายไปหายากนะคะจะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะในการทำงานของค่อยแต่ละวันการทำแพทเทิร์นให้ลูกค้าเพื่อนๆจะได้นำไปเป็นแนวทางได้เดี๋ยวก็จะก๊อปชิ้นหลังออกไปใจเย็นนิดนึงชิ้นหลังเส้นสีแดงเส้นเข่าก็กลิ้งออกไปด้วยนะคะเส้นเป้าตรงนี้กลิ้งออกไปเลย
เส้นสะโพกกิ้งออกไปด้วยกางเกงทรงนี้นะคะเราจะติดซิปหน้าหรือซิปหลังก็ได้แต่ตัวนี้ก็จะติดซิปหลังนะอันนี้ขอบปีนที่เราสร้างเขาขึ้นไปกิ้งเกล็ดออกไปด้วยค่ะเส้นกลางขาตรงนี้ขาดไม่ได้นะคะเส้นกลางขาตรงนี้สำคัญมากเช็คเป้าเช็คสะโพกก่อนว่าได้39ไหม39ครึ่งได้ค่ะไม่ขาดนะเส้นเป้าเส้นเข่าตรงนี้ก็ไม่ได้กลิ้งเส้นเป้าออกมาขออนุญาตทับแป๊บหนึ่งอันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะเราลอกชิ้นหลังออกมากลางขาอันนี้เป็นเส้นขอบที่เรายื่นขึ้นไปนะคะในเอวปีนนะคะตรงนี้ตรงเกล็ดตรงนี้เขาจะเป็นเส้นตรงนะคะเส้นฉากเลยนะคะอย่าให้ทำแหลมนะเป็นเส้นฉากทำซิปวัดจากเส้นเอวอันนี้เอวจริงนะคะอันนี้เป็นขอบปีนเขาทำซิปอยู่ที่8 นิ้วนะคะตรงนี้จะละเอียดนิดนึงนะคะทรงต้องให้สวยอันนี้ชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำชิ้นหน้าให้เพื่อนดูเก็บเป้าแล้วก็ทำกระเป๋านะคะทำกระเป๋าอันนี้ชิ้นหลังก็ขออนุญาตเก็บเลยนะอันนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเวลาเราไปตัดนะคะเวลาเราตัดกางเกงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำขอบเขาเนาะสาบที่เราจะทำขอบเราก็กิ้งสาบตรงนี้ออกไปนะคะกิ้งสาบตรงนี้ออกไปกิ้งเลยดีกว่าไหมก็กิ้งให้เพื่อนๆดูเลยเนาะจิ้งไปเลยอันนี้กลางหลังเราจะวางทบนะคะเส้นนี้เกล็ดเราก็ปิดไปเลยนะคะทำตามเลยนะคะในส่วนของเอวปีนทำสัญลักษณ์ขึ้นมาด้วยค่ะว่าข้างบนนะคะทำไว้เลยตรงนี้กลางเส้นกลางปิดเกล็ดเข้าไปเลยค่ะนี่ค่ะเกล็ดที่เรากิ้งออกมาปิดเข้าไปนี่ค่ะอันนี้จะเป็นขอบนะแต่งเส้นถ้าเข้าหักเราแต่งเลยนะแต่งเลยค่ะตรงนี้เราจะวางทบผ้าอ๋อไม่ใช่สิต
รงนี้จะเป็นซิปอันนี้เราต้องเปิดถูกต้องไหมคะอันนี้ข้างทบผ้าคือชิ้นหน้าเนาะนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นสาบของเขาสาบของขอบกางเกงนะคะอันนี้ก้อยทำไว้เลยเดี๋ยวตัดให้ลูกค้าเราจะหลบเข้าไปข้างในนะคะอันนี้ชิ้นหลังเสร็จแล้วนะเดี๋ยวก็จะเกาชิ้นหน้าเดี๋ยวก็ตัดออกไปก่อนดูไปเพลินๆนะคะเพื่อนๆค่ะดูวิธีทำแพทเทิร์นกันเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะจะได้เป็นแนวทางเวลาเราเช็คเป้านะคะให้เช็คแค่ถึงขอบเอวด้านล่างนะคะเวลาเราเช็คเป้านะไม่ได้เช็คมาถึงขอบที่เราปีนขึ้นมาสูงนะคะเพื่อนๆขาไม่งงนะเวลาเราเช็คเป้าให้เช็คมาถึงแค่เส้นเอวจริงนะคะเส้นตรงนี้นะขอบที่ยื่นขึ้นมาคือขอบเอวสูงนะคะเป็นเอวปีนนะคะไม่งงนะอันนี้ชิ้นหลังเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำชิ้นหน้าให้เพื่อนๆดูจะตัดออกไปเลยก็จะตัดออกไปเลยนะคะชิ้นหน้าเส้นที่นี่ค่ะตัดออกไปเลยสมมติว่าเราจะทำเป็นซิปหน้าเนาะเราก็วัดลงมาเลยค่ะจากเส้นเอวจริงตรงนี้นะจากเส้นนี้ขีดลงมาเลยค่ะเอวเข้าสูงก็จะอยู่ที่เนี่ยเส้นสะโพกเลยนะคะซิปจะอยู่ที่เส้นสะโพกเลยแล้วก็ขีดลงทำสาบขีดไว้เลยไว้ก่อนเผื่อสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเป็นซิปหน้านะคะนี่ค่ะพับเข้าไปเลยในส่วนของขอบชิ้นหน้านี่ค่ะก็จะกลิ้งออกไปกลิ้งขอบเข้าออกไปก่อนนะถ้าเราทำซิปหลังตรงขอบเราก็ทำเป็นทบนะคะตรงขอบตรงกลางหน้าถ้าเราทำชิ้นหน้าถ้าเราทำเป็นซิปหน้าข้างหลังในส่วนของขอบข้างหลังเราก็ทำเป็นทบนะคะไม่งงนะกิ้งขอบเข้าออกไปเพื่อที่เราจะไปทำเป็นสาบนะคะทำเป็นสาบหลบข้างในเพราะเป็นเอวปีนไปเลยนี่ค่ะทำสัญลักษณ์ไว้เลยว่าข้างบนนะเกล็ดค่ะช้าหน่อยนะคะนานนิดนึงนะดูไปเพลินๆนะคะเพื่อนๆปิดเกล็ดเลยค่ะปิดเกล็ดถ้าไม่ตรงเราก็แต่งเส้นใหม่นะคะกลางหน้าข้าง
ถ้าเราต้องการซิปหลังเราก็ทำวางตัดสาบทบหน้านะคะวางทบหน้าไปเลยนะวางทบหน้าไปเลยค่ะอันนี้ในส่วนของขอบหลบสาบนะชิ้นหน้าชิ้นหลังทีนี้เราจะมาเก็บเป้านะคะเพื่อนๆขาเป้าตรงนี้เราจะเก็บเพื่อที่จะไม่ให้เราใส่เวลาเราใส่กางเกงขาเรามันจะเป็นรอนตรงเป้าอ่ะเนาะของผู้หญิงอ่ะเทคนิคก็จะมีการเก็บเล็กๆน้อยๆนะคะตรงนี้ก็สำคัญนะในความคิดส่วนตัวก้อยว่าสำคัญถ้าลูกค้าไม่มีหน้าท้องไม่เยอะหรือว่าเหมือนกับตรงบุ๋มอะตรงหน้าขาเรามันบุ๋มอะบุ๋มเข้าไปเวลาเราใส่กางเกงอะตัดเข้ามาแล้วมันเป็นรอนอะก็จะเก็บอย่างนี้นะบางทีก็เก็บเซนครึ่งเลยนะคะแต่ของลูกค้าตรงนี้ก็จะเก็บให้เขาเซนครึ่งนะคะเซนครึ่งขีดตรงเส้นสะโพกนี่เลยค่ะนี่ค่ะก็เก็บตรงนี้เลยนะนี่ค่ะก็เก็บเข้าไปเลยเก็บเฉพาะชิ้นหน้านะคะเพื่อนๆเก็บเฉพาะชิ้นหน้าเพื่อนๆลองทำดูนะคะอันนี้ก็จัดให้ลูกค้าจริงนะนี่ค่ะนี่ค่ะเก็บเข้าไปเลย 0.5 หรือ1 เซน1 เซนครึ่งนะคะประมาณนั้นอันนี้ก็เก็บไป1 เซนครึ่งนะก็ว่าลูกค้าเหมือนเขาไม่ค่อยมีหน้าขาสักเท่าไหร่ก็เลยเก็บเข้าไปอันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเกงเอวสูงเรียบร้อยแล้วนะคะไว้เพื่อนๆดูลองทำดูนะคะว่าเป็นยังไงเวลาตัดออกมาแล้วกางเกงเป็นไงอันนี้เป็นกางเกงทรงขากระบอกนะคะหัวเข่ากับปลายขาเขาจะเท่ากันนะคะลองทำดูนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ